สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็เช้าวันใหม่แล้วนะคะวันนี้เนี่ยเราเหมารถ1 คันนะคะส่งเราจากเมืองลี่เจียงไปยังเมืองแชงกรีล่าค่ะเป็นรถเก๋งราคาที่เราเช่าไว้พร้อมคนขับอยู่ที่640หยวนรวมน้ำมันรถนะคะรถนั่งสบายมากเลยคนขับให้ข้อมูลพูดคุยตลอดเส้นทางมารยาทดีด้วยวันนี้เส้นทางของเราจะไม่ได้ใช้เส้นทางหลวงแต่เราจะไปใช้เส้นทางรองแทนซึ่งจะมีจุดชมวิวที่คนขับจะแนะนำเนี่ยหลายแห่งเลยค่ะมีทั้งจุดถ่ายรูปหุบเขาเสือกระโจนที่ไม่ใช่จุดแมสของนักท่องเที่ยวต่างชาติแต่วิวคือสุดยอดมากเลยมีรูปปั้นเสือด้วยแล้วก็เราจากนั้นก็จะไปแวะที่คาเฟ่นะคะครึ่งทางแต่ไม่ใช่คาเฟ่ดังที่มีหลายคนเขาพูดกันนะคะคาเฟ่นี้เนี่ยก็จะมีวิวเป็นหุบเขาเลยค่ะสูงใหญ่ตรงตั้งตระหง่านนะคะอยู่ตรงหน้าเลยสวยงามมากราคากาแฟเนี่ยค่อนข้างแรงเลยค่ะถ้าใครอยากจะตามไปดูเนี่ยก็ไปได้นะคะแต่เตือนไว้แล้วนะว่าราคาแรงจากนั้นเนี่ยเราก็ไปกันต่อที่ไปสุยไถนะคะวิดีโอวันนี้เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe กันให้ด้วยนะคะโอเคงั้นเรามาชมวิดีโอกันเลยค่ะรถของเราที่เช่าก็จะประมาณนี้นะคะนั่งชมวิวตลอดเส้นทางสวยงามมากเลยค่ะแล้วคนขับก็ใจดีพอเราบอกว่าให้แวะเขาก็แวะให้เราทันทีเลยค่ะเพราะว่าหญิงบอกว่าหญิงเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังในเมืองไทยเขาก็ใจดีสุดๆเลยค่ะพอนั่งรถมากันไม่นานเราก็มาถึงจุดชมวิวแรกเราจะเห็นหุบเขาที่ตั้งสูงตระหง่านอยู่ตรงหน้าและเบื้องล่างก็คือสายน้ำจากแม่น้ำจินซาซึ่งเป็นแม่น้ำที่ไหลพาดผ่านจากบริเวณหุบเขาเสือกระโจนที่เป็นจุดท่องเที่ยวชื่อดังของบริเวณนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะไม่มีนักท่องเที่ยวที่ไหนเลยมีแค่เรา2 คนยืนถ่ายรูปอยู่ที่นั่นอากาศเย็นสบายสายน้ำที่เห็นสีเขียวใสสะอาดสวยงามและแสงยามเช้าก็กำลังดีด้วยค่ะจากนั้นเราก็ไปกันต่อนะคะสถานที่ต่อไปก็คือเราจะแวะพักที่คาเฟ่แห่งหนึ่งค่ะชื่ออาจจะเรียกยากสักหน่อยแต่ว่าเพื่อนๆดูจากในแมปได้เลยนะคะหญิงทำ A-Map กับ Google Map เปรียบเทียบไว้ให้ดูแล้วว่ามันจะอยู่ประมาณนี้คาเฟ่นี้สร้างออกมาได้สวยงามมากบรรยากาศดีถ่ายรูปสวยแต่ว่าราคากาแฟค่อนข้างแรงนะคะถ้ายังไงเนี่ยเพื่อนๆลองพิจารณาดูนะคะหญิงแนบรูปเมนูกาแฟไว้ในวิดีโอไว้ให้แล้วอันนี้อยู่ที่คาเฟ่แล้วนะคะก็จะมีวิวที่เป็นภูเขานะคะแล้วก็ล่องน้ำจะอยู่ข้างล่างล่องน้ำก็จะเป็นล่องน้ำที่จะไปที่ภูเขาเสือกระโจนนะคะเมื่อกี้เนี่ยคนขับรถเขาไว้ให้เราถ่ายรูปแล้วเป็นจุดชมวิวที่สวยมากเลยค่ะไม่มีคนเลยซึ่งเราสามารถที่จะถ่ายรูปได้แบบว่าเต็มที่เลยนะคะแต่แค่มันไม่มีรูปปั้นเสือแค่นั้นแต่ใครจะไปสนใจเพราะว่าเราไม่อยากจะไปแย่งถ่ายรูปกับคนอื่นเขาเราก็ได้จุดถ่ายรูปที่ดีเลยแล้วก็มาแวะคาเฟ่ที่นี่เพราะว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่แล้ววันนี้เรายังไม่ได้กินกาแฟเลยประมาณ10 โมงเกือบ10 โมงแล้วตอนนี้เราก็จะบอกก่อนว่าคาเฟ่นี้นะคะก็คือมันสวยเราก็กาแฟเนี่ยไม่ได้ถูกนะแต่ว่าเราก็อยากเอาบรรยากาศก็มาสั่งกาแฟกินกันคนละแก้วกันก่อนที่จะไปที่ต่อไปค่ะ เ
วันนี้เราอยู่ในจุดที่เรียกว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำหรับถ่ายรูปที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็มีรูปปั้นเสือด้วยเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะสวยมากเลยจุดที่เราจะลงไปถ่ายรูปอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นจุดที่เขานำหินเนี่ยมาแกะสลักเป็นรูปปั้นเสือวิวเนี่ยไม่แพ้กับเส้นทางหลักเลยนะคะ สวยงามแล้วก็อลังการมากๆเลยค่ะหลังจากนี้นะคะวิวภูเขาที่เราจะเห็นเนี่ยเขาจะเรียกว่าภูเขาฮาปาสโนว์เมลเทนนะคะก็เราจะเห็นทุกๆมุมเลยค่ะเพราะว่าเส้นทางรองเนี่ยจะเห็นภูเขาลูกนี้เนี่ยชัดเจนมากๆเลยค่ะในที่สุดเราก็มาเจอส้วมจีนในตำนานแล้วข้างหน้านี้ก็คือภูเขาฮาปานะคะสูงประมาณ 5,390 เป็นทางผ่านที่จะไปเชงกรีลาพวกเมย์ก็วางน้ำแล้ว5,396บริเวณตรงนี้เรียกว่าจิ๋วเซียนพีคเมลเทนนะคะจิ๋วเซียนก็หมายความว่า9เทวดายอดเขา9เทวดาแต่คนขับรถบอกว่ามันไม่น่าจะถึง9แต่ก็ไม่รู้ทำไมถึงเรียกว่า9สถานที่ต่อไปที่เราจะแวะถ่ายรูปกันนะคะก็คือที่ราบไปสุยไถตามแผนที่นะคะก็จะอยู่ระหว่างทางเลยที่ราบไปสุยไถที่รู้จักกันในชื่อนาขั้นบันไดสีขาวเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าดึงดูดใจที่สุดในดินแดนลึกลับอย่างแชงกรีล่าและเป็นภูมิประเทศโบราณของจีนที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานถึง 200,000 ถึง 300,000 ปีจุดเด่นของพื้นที่แห่งนี้เป็นแหล่งแร่สีขาวขนาดใหญ่ในรูปของสระน้ำที่ลดหลั่นกันไปอย่างสวยงามซึ่งเกิดจากน้ำที่มีแคลเซียมสูงนะคะที่ไหลออกมาจากน้ำพุบนยอดเขากล่าวกันว่าเป็นภูมิประเทศประเภทนี้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนก็พอเราซื้อตั๋วเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็จะมีทั้งคนพื้นเมืองพร้อมม้านะคะอยู่ที่บริเวณตีนเขามาให้เราใช้บริการในการขึ้นเขานะคะก็ได้เวลาที่จะใช้วิทยายุทธในการต่อรองราคากันแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเราจะขี่ม้าขึ้นไปสุยไทนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าระยะทางเดินขึ้นมัน3 กิโลก็เลยไม่อยากเหนื่อยเพราะตอนนี้สภาพไม่ค่อยสบาย那你去这一批要不要？ โอเคเอา这个这个。เล่นเสร็จยัง等一下啊，那我转过来。这还不好听，他也是。啊，你还是可以啊。等一下，我来找。
你要做这啊， อืมปีที่แล้วขี่อูฐปีนี้ขี่ม้า แต่ว่ารู้สึกม้ามันจะโยกเยกกว่าอูฐอีกนะหวังว่ามันจะเดินไม่ล้มนะเพราะว่าเราก็ไม่เคยขี่ม้ามาก่อนแล้วนี่มันขึ้นเขาเลย 让那个มีเยอะเลย 让。那里，那这供货那么 ลืมบอกราคาไปตอนแรกเขาบอกว่า 80 หยวน แล้วเราก็ต่อราคาเขาเพราะว่าเราบอกว่าเรานั่งกัน2 คน เขาก็เลยลดให้เหลือ 70 ถ้าเขาไม่บอกว่า ต้องเดิน 3 กิโล เราก็เลยว่าเราก็คงจะเดินได้แหละค่อยๆเดิน แต่ว่าบางทีเราก็นึกว่าโอเคเราก็ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง เริ่มเป็นหวัดใช่ไหมแล้วก็ว่าประหยัดแรงสักหน่อย นั่งมาเอาประสบการณ์ด้วย แล้วก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากเกิน ยอมจ่าย 80 หยวน ก็ลองดูแต่ว่าเรารู้สึกหวาดเสียวนิดหน่อยว่ะ เดี๋ยวขอตั้งใจนั่งขี่ม้าก่อนแล้วกันนะ ที่ไปสุยไถมีพื้นที่ 3 ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่เชิงเขาฮาปาสโนว์เมลเทนห่างจากเมืองแชงกรีล่าไปทางตะวันออกเฉียงใต้ 101 กิโลเมตร ลงจากม้าเรียบร้อย มันจะมีจังหวะหวาดเสียวนิดหน่อยตรงที่มันขึ้นเนิน แล้วบางทีเนี่ยม้าของอย่างเงี้ยมันหยุดเดิน แล้วคนที่จูงเขาบอกว่ามันเหนื่อย เราก็ไม่รู้ว่าเราหนักหรือเปล่าเพราะว่าเราก็แบกกระเป๋าเป้ด้วยร่วมน่าจะเกือบ10 กิโลสงสารน้องม้าอยู่ไปเดี๋ยวกำลังเดินไปชมวิวอ้าว ตำนานเล่าว่า นักบุญองค์แรกของศาสนาตรงปาถูกดึงดูดด้วยทิวทัศน์อันน่าทึ่งของสถานที่แห่งนี้ ระหว่างทางกลับจากการศึกษาพระสูตรทางพระพุทธศาสนาที่ทิเบต ท่านจึงตั้งรกรากเผยแพร่พุทธศาสนาณที่แห่งนี้ และนาขั้นบันไดน้ำขาวจึงเป็นที่รู้จักในฐานะดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาตรงปา อีกตำนานหนึ่งกล่าวว่า เพื่อให้ชาวนาซีในท้องถิ่นเรียนรู้การเพาะปลูก เทพเจ้า2 องค์ได้สร้างนาขั้นบันไดเหล่านี้ขึ้นมา และได้ขนานนามว่า นาขั้นบันไดที่สร้างโดยเทพเจ้า ไปซุยไทยมีชื่อในภาษาของชาวนาซีว่าซื่อปู้จือซึ่งหมายถึงดอกไม้ที่กำลังเติบโต เป็นแหล่งกำเนิดของวัฒนธรรมตรงปาของชนกลุ่มน้อยชาวนาซี นาขั้นบันไดเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องกับผู้ก่อตั้งศาสนาตรงปาในท้องถิ่น และได้รับการยกย่องว่า สอนชาวนาซีในท้องถิ่นให้ปรับตัวเข้ากับเนินเขาในภูมิภาคนี้เพื่อการเกษตร ดังนั้นจึงเป็นสถานที่แสวงบุญที่สำคัญในท้องถิ่น และมีศาลเจ้าหลายแห่งทั้งในและรอบๆนาขั้นบันได ทุกปีในวันที่ 8 ของเดือน 2 ตามปฏิทินจันทรคติ ชาวนาซีจะมารวมตัวกันที่นี่เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลดั้งเดิมของพวกเขาด้วยการร้องเพลงและเต้นรำตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ ในวิดีโอตอนนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ มันคือจุดก่อกำเนิดแหล่งน้ำของไปสุยไถ และเป็นจุดที่ทุกคนมาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ หญิงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่คุณน้าเขาโรยสีขาวๆลงไปในน้ำนั้นคืออะไร แต่ดูเหมือนว่าเขามีการสวดมนต์หรือสวดขอพรอะไรสักอย่างหนึ่งตอนที่เขากำลังโรยผงนั้นลงไปที่น้ำ
เป็นฝั่งลงขาลงจากเขาแล้วนะคะ วิวนาขั้นบันไดสีขาวเนี่ยจะสวยกว่าทางขึ้นค่ะ น้ำเนี่ยจะใสเป็นสีฟ้า หินปูนก็จะขาวสะอาดกว่าเยอะเลย เราก็มายืนชมบรรยากาศ เก็บความสวยงามไว้ในใจของเราแบบนี้ตลอดไปอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ยังเมืองแชงกรีลาพอเดินลงมาข้างล่างแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าบริเวณหินปูนเนี่ยมันเหมือนกับปูนซีเมนต์สร้างขึ้นมามากกว่ายังไงเนี่ยถ้าใครไปแล้วเนี่ยลองมาคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันดูนะคะว่าความคิดเห็นเป็นยังไงกันบ้างหลังจากนี้เราก็เดินทางต่อกันยาวไปยังเมืองแชงกรีลาจุดหมายปลายทางของเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย